และเดี๋ยวเราพายุสวนกลับไปไหนดูซิภูบินโชว์ให้พี่ดูหน่อยดิบินเร็วแค่ไหนปรื๊ดมาเลยครับผมโอ้โหถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวพอหลายตัวเป็นไงหวบห้าก็ผมหายหมดเลยและเรียบร้อยแตกทันทีสวัสดีครับมาพบกับผมแมคโครชาแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า8ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับวันที่19ธันวาคมตอนเที่ยงตรงหลังเปิดเซิร์ฟคริสต์มาสมากันตามนัดพร้อมกับเรนเจอร์ตัวใหม่อย่างเจ้าภูบินคริสต์มาสนั่นเองโน้ตที่แปลกใจก็คือตัวเกมดันส่งมาเป็นสายว่องไวที่ควรจะต้องมาในปีหน้ามาในปีนี้ทันทีครับผมสายพลังที่เราคาดการณ์กันเอาไว้โดนแหกโค้งครับผมกลายเป็นสายว่องไวที่กำลังจะเป็นเรนเจอร์บินดุตัวเมตารุ่นใหม่ที่มีพรสวรรค์เพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยนั่นเองนะครับผมและอย่าเพิ่งตกใจกันไปที่ผมรีวิวร่างไฮเปอร์ก่อนแค่ช่วงต้นคลิปเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเนาะเดี๋ยวเราไปต่อที่ร่างที่สุดของมันกันนั่นเองนะครับในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนั่นเองนะครับผมเอาหลักก่อนร่างไฮเปอร์ครับผมสเตตัสของมันครับมีพลังโจมตีอยู่ที่1 ล้าน 3นะครับแล้วก็มีพลังชีวิตอยู่ที่6 ล้าน 6ส่วนความเร็วในการโจมตีและความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมอยู่ที่101และ65ครับถือว่าค่อนข้างที่จะช้านั่นเองเนาะหลักเลยเป้าหมายของเราคือการเอามาตีป้อมศัตรูนั่นเองเนาะเราก็เลยต้องเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่จากการใส่เกียร์นั่นเองนะครับและระยะยืนของเขาครับ200จุดอัตราการใช้สกิลครับ2สกิลไม่เท่ากันครับสกิล1 30% และสกิล2ลดลงมาหน่อยเหลือ 25% นั่นเองเนาะซึ่งสกิล1นี้เป็นสกิลปั่นป่วนศัตรูภาคพื้นนะครับเป็นการติดดีบัฟเป็นหลักนั่นเองเนาะคูลดาวน์14 วิส่วนสกิลที่2ครับเป็นสกิลบัฟที่ดีมากๆส่งเสริมกับเจ้าภูทำให้เล่นตัวบินได้เป็นอย่างดีครับคูลดาวน์ที่12 วิเต็มๆเลยนั่นเองครับและหลบสกิลให้มา 30% เนาะต้านสกิลไม่ให้มาเลย 0% ครับคูลดาวน์เรนเจอร์ 6.5 วิและแร่ธาตุเรนเจอร์ 1,700 นั่นเองนะไหนมาดูสกิลกันหน่อยดีกว่าสำหรับสกิลที่1ครับผมเป็นการแปะดีบัฟลดระยะโจมตีศัตรูคือดึงศัตรูเข้ามาใกล้ทีมของเรามากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ลดต้านอีก 40% ครับพร้อมกับห้ามไม่ให้ศัตรูเนี่ยยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบออกไปนั่นเองถือได้ว่าค่อนข้างปั่นป่วนดีพอสมควรเลยสำหรับสกิลนี้แต่มันไม่ใช่ใจความหลักในการใช้งานตัวบินของเราไงหลักๆเลยเราต้องการพึ่งตัวของสกิลบัฟนั่นเองครับและสกิลที่2เขามีบัฟวิ่งไวเร็วถึง 80% ครับผมและเพิ่มพลังโจมตีอีก 1.3 เท่าครับและเพิ่มหลบสกิลอีก 50% ครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าครบเครื่องจัดครับผมไม่ว่าจะบัฟวิ่งไวและบัฟเพิ่มพลังโจมตีเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในเรนเจอร์ตัวบินนี้นั่นเองนะส่วนความสามารถไฮเปอร์ครับมีสร้างร่างโคลนเหมือนกับตัวของโคนี่บินดุเก่านั่นเองโน้ตและความสามารถ9 ดาวมีให้เลือกเป็นเฮือกสุดท้ายเชกเช่นเดียวกันเองน่าจะเป็นความสามารถที่ดีที่สุดแล้วในส่วนของระบบพรสวรรค์นะครับเจ้าภูได้พรสวรรค์หลักขั้นที่1เป็นทางด้านของระหว่างการต่อสู้มีโอกาสสูงที่จะฟื้นฟูพลังชีวิต 50% ทุกครั้งที่โจมตีปกติครบ2 ครั้งนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะตีใส่ภาคพื้นหรือตีใส่ป้อมนั่นเองน้องคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นั่นเองเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเหมือนกับราวช้างเป๊ะๆเลยซึ่งพรสวรรค์นี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับตัวบินเนี่ยเราเน้นปล่อยจำนวนตัวเยอะดีกว่าเนาะแล้วก็ปกติแล้วเราไม่ใส่ค่าเกียร์พลังชีวิตอยู่แล้วด้วยเองครับมันจะฟื้นฟูไปยังไงก็ไม่ได้ฟื้นฟูเยอะครับเปรี้ยง2เปรี้ยงก็บินอยู่ดีเองเนาะสู้เราปล่อยตัวเร็วสู้จะดีกว่านั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วพรสวรรค์หลักไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่ที่สำคัญเลยคือพรสวรรค์ขั้นที่2ครับผมเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่อีก10เนาะและเพิ่มเติมก็คือเป็นขั้นที่3พลังชีวิตอีก2เท่าและที่สำคัญที่สุดเลยคือขั้นที่4ครับเพิ่มตีกายอีก3เท่าครับฉะนั้นแล้วใครใช้งานเจ้าภูในลีกระดับสูงนะครับควรจะต้องทำพรตันไว้ก่อนเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ไหวพร2เป็นขั้นพื้นฐานเลยทีเดียวครับสำหรับเรนเจอร์ตัวบินนี้แต่ถ้าไม่ไหวจริงเอาแค่ตัวมันเองก็เก่งมากเกินพอแล้วครับไม่ต้องมีพรสวรรค์ใดๆเลยและวิธีการใส่เกียร์นะครับบอกได้เลยว่าใส่เหมือนตัวของโคนี่บินดุคริสต์มาสเป๊ะๆเลยนะครับผมเพราะว่าธาตุเดียวกันสายเดียวกันเลยนั่นเองโน้ตหนึ่ง
พลังโจมตีรวมครับลดคูลดาวน์และสกิลโจมตีนอนออปชั่น4เลือกพลังโจมตีกลายเป็นปืนพกของคิซากิเนาะช่องกลางครับรองเท้าปีกเมฆใช้ได้สบายๆสำหรับกิลฟี่แต่ปิดท้ายเนี่ยต้องเป็นหมวกคล้องตัวของลีโอนาร์ดนะครับไม่สามารถใช้หูฟังลีโอนาร์ดได้อย่างไหลลื่นสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราต้องการค่าเกียร์ลดแร่เป็นหลักซึ่งหมวกกลมนี้มันให้อยู่ในค่าปกติถึง 30% นั่นเองแล้วถ้าหากคุณใส่หูฟังเนี่ยตรงนี้มันเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ครับและเราจะได้ลดแร่ตรงค่านี้แทนซึ่งมันให้แค่ 18% สูงสุดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วหมวกกบจะดูดีมากกว่านั่นเองครับและมันเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีก n% ด้วยนั่นเองซึ่งหากใครกลัวว่ามันจะบินช้าลงนะครับเราก็เลือกออปชั่นที่4เป็นความเร็วในการเคลื่อนที่บวกอีก30เข้าไปนั่นเองนะครับทำให้สเตตัสณตอนนี้นะครับผมความเร็วการเคลื่อนที่บวกรวมกันเนี่ยนะ149กันเลยทีเดียวครับเกือบ150ค่อนข้างที่จะเร็วขึ้นชัดเจนเนาะแล้วก็ทางด้านของหลบสกิลครบ80ครับต้านทะลุ100ฉะนั้นแล้วเราจับมาลองเทส PVP 1 ต่อ 1กันหน่อยดีกว่าขอจับไปตีกับตัวการบินหน่อยว่ามันจะทนรับดาเมจได้ดีขนาดไหนครับซึ่งฝ่ายตรงข้ามเป็นตัวที่ยอดนิยมมากที่สุดครับผมไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมเนี่ยก็ยังคงใช้งานกันได้อยู่นั่นเองครับสำหรับการบินอย่างแซลลี่หมักลุกนั่นเองเนาะผมใส่จัดหนักจัดเต็มให้มันเลยนะครับมีทั้งอัปเกรดท่าเนาะมีทั้งการโจมตีเบิ้ล2 ครั้งนะครับแล้วก็มีการมูฟจากสกิลของมันอีกเนาะแถมมูฟแล้วยังเคลื่อนที่ช้าลงอีกด้วยนั่นเองครับมาครับผมปล่อยออกไปเลยครับภูบินร่างไฮเปอร์จะพอใช้งานได้หรือเปล่าหรือต้องบังคับขึ้น9ดาวแม็กเหมือนกับตัวบินดุที่ผ่านมาครับโอ้โหบินค่อนข้างไวนะครับผมแต่ว่าเหมือนจะแวะจอดภาคพื้นบ่อยครับแวะไปทั้งหมดกี่ที4ทีด้วยกันนะครับผม1 2 3และ4นะถึงจะไปถึงป้อมฝ่ายตรงข้ามนะครับพายุออกไปนิดนึงรู้สึกว่ามันจะบินเร็วขนาดไหนเนาะเวลาไม่มีตัวภาคพื้นค้ำไว้โอ้โหบินโคตรเร็วแล้วไม่แวะพื้นเลยนะแต่ว่าถ้ามีตัวพื้นระหว่างทางนี่คือแวะบ่อยนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีคือบินไปถึงหน้าบ้านเลยครับไม่มีแวะตีแดงสิ้นนะครับผมเร็วมากนะสมกับที่บัฟวิ่งไว 80% ครับเร็วกว่าบินดุอย่างชัดเจนครับผมเผลอแป๊บเดียวคือถึงหน้าบ้านนะครับน้องๆโอ้โหแต่ว่ายังกันรับดาเมจตัวกันบินไม่ไหวนะครับแม้กระทั่งหมากลุกที่เราใส่ตึงๆนี่ก็แป๊บเดียวแตกนะเพราะว่าเซตัสมันอาจจะยังไม่สูงมากแล้วก็การปล่อยตัวอาจจะยังสู้ตัวกันบินที่ปล่อยมาเยอะไม่ได้นั่นเองนะครับผมโอ้โหฉะนั้นอาจจะบังคับขึ้นร่าง9ดาวแม็กซ์นั่นเองซึ่งใน PVP ของจริงครับมาดูกันหน่อยดีกว่าตั้งรับแล้วใส่ภูบินไฮเปอร์แม็กไว้เนาะส่วนฝั่งบุกนี้เขาก็ใส่การบินหมากลุกเหมือนที่เราทดสอบกันเมื่อสักครู่นี้นะครับไหนมาดูซิว่าภูบินเนี่ยจะได้ทำอะไรฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าเองเนาะมาประชิดหน้าป้อมเรียบร้อยนะผมแวะตีพื้นค่อนข้างที่จะแอบบ่อยพอสมควรครับแล้วก็เริ่มโดนตี2ทีบินนะครับผมทีแรกตีปกติเนาะสำหรับมาลุรอบที่2นี่ได้รับบัฟคีจากกับป่าหายไป2ตัวเลยนะครับผมค่อนข้างแรงนะโอ้โหบอกได้เลยว่ายืนไม่อยู่ครับสำหรับร่างไฮเปอร์สงกระใสต้องใช้9ดาวแม็กเท่านั้นนั่นเองครับผมนะเอาไหนดูซิเราชนะได้เพราะอะไรสำหรับตั้งรับนะคิดว่าน่าจะเป็นคอมโบหยุดเวลา5วิเป็นหลักนะศัตรูเริ่มปล่อยตัวไม่ออกแล้วเริ่มโดนหยุด5วิค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นและเรียบร้อยครับผมพ่ายแพ้ป้อมแตกไปไม่เกี่ยวกับภูใดๆทั้งสิ้นต่อมาเมื่อเราอัปเกรดเจ้าภูนี้ขึ้นร่าง9ดาวแม็กพรสวรรค์บวก2นะครับผมบอกได้เลยว่าเซตัสนี่สูงขึ้นอย่างชัดเจนครับแต่ประเด็นหลักเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ครับผมไม่รู้ตัวเกมเขาใส่ผิดมาหรือเปล่าหรือจะแก้ทีหลังไหมนะครับนั่นคือคูลดาวน์เรนเจอร์ครับผมร่าง9ดาวอยู่ที่4 วินาทีเท่านั้นนั่นเองครับเท่ากับเรนเจอร์ภาคพื้นปกติเลยนะปกติแล้วบินดูเนี่ยจะคูลดาวน์เรนเจอร์อยู่ที่ 5.5 วิครับผมเมื่อปั้น9ดาวแม็กนและลดคูลดาวน์2จุดอีกนะครับถ้าหากเราใส่เกียร์ได้นะแต่ว่าเราเลือกใส่พลังโจมตีอยู่แล้วเนาะแค่นี้ลดไป 30% ปล่อยตัวไว3วินะครับผมไม่ถึง3วิด้วยแล้วมีบัฟประจันเดือนอีกลดลงไปอีกครับผมเหลือไม่ถึง2วินะครับโอ้โหเอาเรื่องจัดแต่แรกมากับแร่ที่เยอะมากขึ้นกว่าโคนี่บินดุที่อยู่ที่ 1,700 นะครับอันนี้เพิ่มมา300กันเลยทีเดียวและเราทำการปลดพรสวรรค์ให้เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งการใส่เกียร์นะครับแนะนำเลยชิ้นที่1ครับต้องมีลดคูลดาวน์เรนเจอร์อย่างน้อย 30% นะครับผมและออปชั่น4แล้วก็เลือกพลังโจมตีกายเพิ่มเพื่อเสริมพลังโจมตีรวมในค่าปกตินั่นเองนะครับผมจากนั้นตามด้วยช่องกลางครับเกียร์ฟรีได้เลยรองเท้าปีกเมฆครับไม่ต้องใส่พลังชีวิตอะไรเพิ่มเติมปิดท้ายด้วยหมวกคล้องตัวลีโอนาร์ดครับมีหลบสกิลตั้งสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองเนาะเราจะได้รับได้นะครับผมสำหรับแร่ที่มันเยอะมากถึงหลัก 2,000 นั่นเองเนาะถัดมาขออนุญาตจับมา PVP 1 ต่อ 1นะครับผมเจอคู่เดิมเหมือนเมื่อสักครู่นี่เลยแต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดเพราะฝั่งเราเป็น9ดาวแม็กดูซิว่าจะเห็นผลต่างหรือเปล่าเมื่อเจอกับซาลี่หมากลุกใส่ทั้งอัปเกรดธาตุใส่ทั้งตีเบิ้ลปกตินั่นเองปล่อยออกไปเลยครับผมไหนดูซิว่าจะต่างกับร่าง
ร่างไฮเปอร์ขนาดไหนครับในร่าง9ดาวแม็กนะครับผมมาถึงบัฟหน้าป้อมก่อนแล้วศัตรูวิ่งมากินพื้นที่เร็วครับทำให้เราแวะตีภาคพื้นบ่อยมากขึ้นเนาะแวะ1จุดแวะ2จุดนะครับและแวะจุดที่3ครับผมน่าจะประมาณ3จุดกว่าแล้วก็ตีป้อมเลยเข้าจุดที่4ไม่เข้าเต็มตัวนะครับผมประมาณ3จุดครึ่งนะครับเร็วขึ้นนะถือว่าเร็วขึ้นกว่าร่างไฮเปอร์ที่แวะ4จุดนะครับโอเคไม่แย่นะแต่ว่ายังฝ่าฟันตัวแซลลี่หมากลุกไม่ได้เลยนะครับผมโดนสอยแหกหมดนะครับโอ้โหหมากลุกเราใส่เกียร์ตึงไงก็เลยเอาหนักหน่อยเจ้าภูหมึกบินก็เลยไม่ได้บินเลยนะโดนหลอยตั้งแต่หน้าบ้านหายหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมเรียบร้อยไปผู้ถัดมาครับขอจับไปเจอกับเจมส์แสงกันบินกันบ้างนะครับผมใส่เกียร์เน้นตีปกติเป็นหลักแล้วก็มีอัปเกรดท่าช่วยให้ตีปกติรุนแรงมากยิ่งขึ้นใส่ตัวบินนั่นเองแต่ว่าของเราก็ท่าแสงเหมือนกันเนาะดูซิว่าแสงเจอแสงจะเป็นอย่างไรปล่อยออกไปเลยครับผมไหนดูซิว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าเจมส์แสงเขาตีบินดุลงด้วยนะครับแต่ว่ารอบนี้เปลี่ยนเป็นภูบินจะเป็นอย่างไรครับผมโอ้โหบินไปอย่างรวดเร็วนะโอ้โหเตะตี2ทีตายนะครับผมจังหวะนี้ยังรุนแรงเหมือนเดิมก็สำหรับเจมส์แสงเอาตัวแสงเหมือนกันลงได้อยู่เนาะแต่ว่าของจริงนี่อย่าลืมนะครับว่าแม้เราจะทดสอบการบินเนี่ยผมแค่เอามาลองเทสว่ามันจะรับดาเมจได้ประมาณไหนเนาะแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราเล่นกันเป็นทีมนะครับภาคพื้นมันอาจจะกำจัดตัวการบินทิ้งไปก่อนก็ได้ทำให้ตัวบินเราบินไปถึงป้อมศัตรูได้โดยสบายๆก็ได้นะแล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็นตัวรอนมืดกันบ้างล่ะเมื่อกี้เราเอาทั้งธาตุปกติธาตุแสงไปแล้วนะฮะมันเหลือธาตุที่แพ้ทางเนาะสำหรับผู้กันนี่ผมยังไม่ได้มาตีนะครับเอาแค่รอนก็น่าจะเหลือเฟือแล้วล่ะใส่อัปเกรดธาตุให้นะครับมีทั้งโจมตีปกติโดนแน่นอนด้วยขนาดธาตุแสงยังเป็นทรงนั้นและถ้าเป็นธาตุมืดนี่สงสัยดอกเดียวบินนะครับสำหรับเจ้าภูนะออโต้ไปแล้วกันยังไงรอนบัฟราเมงแล้วตีไปแล้วครับผม2ดอกไม่ตายตายอยู่โอเคนะดอกเดียวไม่ตายแต่ว่าเหมือนจะเข้าประชิดป้อมศัตรูได้เร็วกว่านะครับผมโอเคเจ้ารอนเหมือนจะเก่าไปไหมมันเลยเอาตัวภูบินช้าไปหน่อยหรือเปล่าแต่ก็ไม่นะพอปล่อยไปเยอะๆก็บินไม่ไปเหมือนกันเนาะตายตั้งแต่กลางทางเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้นี้ที่2ตาแรกเราปล่อยตัวไว9ดาวแม็กกันแล้วก็อัลตร้าแม็กลดคูลดาวกันเนาะมันก็เลยอาจจะปล่อยมาเร็วแล้วก็เลยทำให้เห็นเจ้าภูเนี่ยไม่ได้บินเลยนั่นเองครับอันนี้ยังพอได้บินตอนเริ่มอยู่บ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็สู้ตัวรอนไม่ไหวครับผมหายเรียบครับท่านมืดชนะทางตีแป๊บเดียวบินไม่ต่างกับที่เราทดสอบไป2ตัวแรกเลยแล้วคราวนี้เรามาลอง PVP เป็นทีมกันบ้างดีกว่านะครับผมลองใช้ของจริงกันไปเลยว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรกันนั่นเองนะเจอภูบินตาแรกเลยนะครับผมและเราก็มี9ดาวแม็กเหมือนกันดูซิว่าทีมที่เราใช้หน้าตาประมาณนี้เลยนั่นเองครับเน้นทีมทางหยุด5วิเนาะแล้วก็เอามูลเอเป็นการบินครับแล้วเอาภูบินไปเล่นด้วยนั่นเองครับปล่อยไปเลยครับผมจังหวะแรกเนาะให้ศัตรูวิ่งมาชิดเรากันหน่อยจากนั้นกดออโต้เลยนะครับไปไหนดูซิให้บอทมาเล่นจะเป็นยังไงครับภูบินไปแล้วครับผม4ตัวร่างโคนติดค่อนข้างดีครับแล้วก็โดนกระเด็นจากเจ้ารอนด้วยครับความสามารถนะทำให้บินช้าลงไปอีกเล็กน้อยนะครับผมมาถึงกลางแมปเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะและยังไงดีบินกันไปต่อเนื่องครับผมโอ้โหโดนรอนปั่นป่วนได้เป็นอย่างดีเลยและถึงหน้าป้อมเรียบร้อยครับผมโอ้โหมากันเป็นขโยงครับจังหวะนี้และภาพคือมีส่วนช่วยให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยปล่อยตัวได้ช้าลงเหมือนกันครับทำให้ภูเนี่ยได้บินไปประชิดหน้าป้อมอย่างรวดเร็วและป้อมแตกอย่างรวดเร็วครับผมเรียบร้อยไปโอ้โหให้เดเมจมันเอาเรื่องว่ะไหนมากันต่อที่ตาถัดมาเจอโคนี่บินดุกันบ้างครับผมเลสโกไปปล่อยออกไปเลยครับผมเหมือนเดิมเล่นสเต็ปเดิมๆให้ศัตรูวิ่งมาประชิดเราก่อนเนาะเผื่อเข้าเมตายืนไกลนะครับกดออโต้ไปเลยนะโอเคเจ้าภูบินมาเรียบร้อยแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงดีกดแช่ไหมไม่ต้องหรอกมั้งน่าจะไหวอยู่นะครับคิดว่าน่าจะไหวพายุไปก่อนเลยครับผมสำหรับฝั่งบอทเหมือนจะโดนประชิดตัวเร็วเกินไปครับภูบินมาเร็วกว่าโคนี่บินดุเยอะนะครับผมจังหวะเมื่อกี้นี้บอทรู้สึกภัยอันตรายค่อนข้างสูงนะครับแล้วยังไงดีภูบินมาเรียบร้อยหูอย่างรวดเร็วเลยนะเวลาไม่มีตัวศัตรูที่อยู่ภาคพื้นนี่คือเราบินแบบข้ามผ่านมาเลยนะผมไม่มีแวะใดๆทั้งสิ้นโอ้โหเรียบร้อยชนะแบบรวดเร็วจัดอีกสักตาหนึ่งไปเอาไปเจอกับผู้กันหน่อยสิเขาไม่ได้ใส่อัปเกรดท่านะอาจจะตีเราไม่เข้าก็ได้ลองดูแล้วกันนะครับไปเลยครับผมไปเลสโกปล่อยแล้วก็ออโต้ไปน้องไปเลยครับผมภูบินดุบัฟหน้าป้อมไปก่อนครับผมและบัฟวิ่งไว 80%ภัยอันตรายมาอย่างรวดเร็วแต่มาจากภาคพื้นของเขาพายุมากันก่อนเลยเรากดอมตะไปและเดี๋ยวเราพายุสวนกลับไปเดี๋ยวดูซิภูบินโชว์ให้พี่ดูหน่อยดิบินเร็วแค่ไหนปรื๊ดมาเลยครับผมโอ้โหถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะเวลาไม่มีภาคพื้นให้แวะ
นะครับโอ้โหแต่ว่าตัวบอสผู้กันนี่ดอกเดียวบินเลยนะนี่ขนาดไม่ใส่อัปเกรดท่านั้นเนี่ยโอ้โหผู้กันนี่คือยังเป็นตัวเคาน์เตอร์ที่เวิร์กมากๆนะครับผมเอาเรื่องจัดแล้วยังไงภูบินบินมาเร็วเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าเหมือนเราจะสู้ไม่ได้ครับตาสุดท้ายนะภาคพื้นเราไม่ไหวนะครับผมลองออโต้ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะผมจะดูแค่ตัวภูเนี่ยแหละนะบินมาถึงป้อมศัตรูแล้วยังไงดีกระเด็นเฉยๆกระเด็น2ทีตายเลยว่ะผู้การตี2ทีเหมือนกันเนาะคล้ายๆกับรอนมืดเมื่อสักครู่นี้นะครับยังไงไหวไหมลูกไหวไหมคิดว่าพอได้นะคิดว่าพอได้อยู่ไหวอันนี้รัวๆอยู่ครับผมนะแล้วก็โอ้โหโดนพันหน่วยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอเคศัตรูเริ่มหายหมดแล้วครับและเริ่มปล่อยตัวไม่ออกน่าจะโดนหยุด5 วิไปแล้วภูตีป้อมฟรีครับแล้วจะเห็นได้ว่าเลื่อนรถนี่ไม่ได้เร็วมากแต่ไม่ได้ช้านะครับผมและพอหลายตัวไปไงหวบ5ก็ผมหายหมดเลยและเรียบร้อยแตกทันทีโอ้โหเกินไปจริงๆว่ะนี่ขนาดพรยังไม่ตันนะเนี่ยถ้าพรตันดาเมจเมื่อกี้คงเร็วกว่านี้อีกบทสรุปการใช้งานที่สุดของภูในร่าง9 ดาวแม็กพรสวรรค์บวก2นี้ครับเรียกได้ว่าโอ้โหเมตา 100% ครับผมใครจะเล่นในลีกระดับสูงต้องมีภูครับถ้าเป็นไปได้ควรจะปลดพรสวรรค์ตันซะด้วยซ้ำนะครับผมยิ่งอันดับสูงเท่าไหร่ต้องยิ่งพรตันมากขึ้นเท่านั้นแต่ถ้าคุณยังอยู่ลีกที่ไม่ได้สูงอะไรมากมายอาจจะเอาแค่ร่างต้นก็พอแต่ถ้าใครไปไหวพร2ก็จะดีเยี่ยมมากส่วนศักยภาพครับผมถ้าจะใส่หลักๆแนะนำเป็นแค่2ค่าเท่านั้นครับ1เลยพลังชีวิตครับและค่าที่2เป็นพลังโจมตีครับค่าอื่นห้ามใส่นะครับโดยเฉพาะความเร็วในการโจมตีห้ามใส่เด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าภูมันจะแวะภาคพื้นบ่อยมากดังนั้นภาพรวมของเจ้าภูนี้บังคับจะต้องมีทุกคนนะครับผมเพราะอย่าลืมนะครับว่าในทีมหยุดเวลา5 วิเนี่ยตัวบินจะต้องใส่ไปด้วยถ้าใครใช้บินดูเก่าผมไม่ว่าอะไรแต่บินดูใหม่มันเก่งกว่าครับควรจะต้องมีติดเอาไว้ไม่งั้นแล้วเราต้องไปหาตอนมันกลับมาขายใหม่อย่างเร็วสุดคือเดือนพฤษภาคมเลยนั่นเองนะและเรทเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดือนนี้นะเดือนนี้เจ้าภูเรท 2.0 นะครับแต่เดือนนั้นเนี่ย 0.6% เท่านั้นนะครับผมความต่างค่อนข้างเยอะอาจจะเสียเยอะกว่าในรอบนี้ก็เป็นไปได้และดูเอาละกันครับลีกตำนานเนี่ยเปิดมาใช้และปั้นเรียบร้อยแล้วผมสำหรับคุณโทรุเป็นตัวอย่างของเรานะครับ9 ดาวแม็กคอนบวก2เสร็จเรียบร้อยเนาะแต่ว่าเขาใส่เกียร์เป็นหูฟังแทนนะครับคิดว่าเดือนนี้มีวัดประจำเดือนอยู่ก็เลยอาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกตีฟมากครับสำหรับเรื่องแรกที่เพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามันเป็นคอมโบหยุดเวลา5 วิซะส่วนใหญ่ในลีกท็อปตำนานเองนะครับผมและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย